าทจ้าไม่เลย5 โมงไม่พูดกับใครแล้วมันจะบอกทุกคนไม่ได้แล้วใช่ไม่หรอกเอาเดี๋ยวนี้เอาหมูมะเขือด้วยก็เพราะไม่ได้หวังเยอะไม่ได้หวังของถูกหรอก2 ชุดไปเลย
จากเนี่ยพัดลมเตามันจะไวหน่อย